สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำเค้กไข่ใต้หวานรสช็อกโกแลตแบบไม่ใส่สารเสริมนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช็อกโกแลตคาเทลล่าเค้กนะคะซึ่งบางสูตรอาจจะใช้ไขมันจากน้ำมันพืชนะคะแต่วันนี้เราจะใช้สูตรที่ใช้ไขมันจากเนยค่ะเค้กไข่ใต้หวานรสช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตคาเทลล่าเค้กแบบไม่ใส่สารเสริมมีวิธีการทำอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาเตรียมพิมพ์ค่ะเราใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด7นิ้วนะคะแล้วก็กรุกระดาษเทฟลอนค่ะแบบนี้นะคะโดยวางให้สูงกว่าขอบพิมพ์นะคะเพื่อที่เวลาเขาสูงแล้วก็จะได้รองรับได้จากนั้นก็มาทำการแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะเราจะใช้ไข่เบอร์2 5 ฟองนะคะอย่าลืมนะคะว่าไข่ของเราต้องเป็นไข่ที่สดใหม่เพื่อความอร่อยนะคะแล้วเวลาแยกไข่แดงไข่ขาวก็ให้สังเกตด้วยว่ามีไข่แดงติดไปในไข่ขาวหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้ามีไข่แดงติดไปในไข่ขาวเวลาที่เขาตีแล้วเขาจะขึ้นยากค่ะต่อไปเราจะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนนะคะนำน้ำร้อนนะคะไปใส่ถ้วยน้ำที่เดือดจัดนะคะใส่ถ้วยสีขาวไว้จากนั้นนำภาชนะอีกใบหนึ่งใส่ทับซ้อนลงไปใส่ช็อกโกแลตค่ะใส่เนยจากนั้นใส่นมสดค่ะแล้วคนให้เข้ากันคนให้ช็อกโกแลตและเนยละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะค่ะจนได้แบบนี้แล้วนะขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเราจะใส่ไข่แดงจริงๆแล้วเราจะใส่ทีละฟองนะคะแต่ว่าเราทำไข่แดงแตกไปแล้วก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี้นะคะค่อยๆใส่ไข่แดงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะค่อยๆทยอยใส่นะคะทีละฟองคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะตอนนี้น้ำร้อนยังอยู่นะคะยังอยู่ใต้ร่างภาชนะที่ใส่ไข่แดงอยู่นะเราจะใช้ความอุ่นจากน้ำร้อนช่วยด้วยนะคะค่ะทยอยใส่ไข่แดงแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะค่ะใส่จนครบนะคะจนไข่แดงหมดจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆความร้อนจากน้ำร้อนในถ้วยข้างล่างนี้ยังอยู่นะคะจะเหลือเป็นความอุ่นๆค่ะจากนั้นก็ใส่เกลือค่ะผสมไปในส่วนของไข่แดงเลยใส่กลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันแล้วนะคะนำถ้วยน้ำร้อนที่วางรองอยู่นะคะออกค่ะนำถ้วยออกนะจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปร่อนแป้งค่ะค่ะนำถ้วยน้ำร้อนออกจากนั้นไปเตรียมร่อนแป้งในส่วนผสมของไข่แดงยังมีความอุ่นอยู่นะคะค่ะใส่แป้งเค้กค่ะต่อด้วยผงโกโก้ค่ะแป้งข้าวโพดค่ะจากนั้นก็ร่อนรวมกันลงในไข่แดงเลยนะคะสูตรนี้จะไม่มีสารเสริมเลยนะคะไม่มีผงฟูไม่มีเบกกิ้งโซดาไม่มีน้ำมะนาวแล้วก็ไม่มีครีมอัพทาค่ะเป็นสูตรไม่ใส่สารเสริมค่ะเค้กไข่ไต้หวันไม่ใส่สารเสริมนะคะค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะจนได้เนื้อเนียนนะคะจนคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วพักไว้นะคะเราจะนำไปวางบนถ้วยน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งเขายังมีความอุ่นๆอยู่จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะจากนั้นไปเตรียมตีไข่ขาวค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบแล้วทยอยใส่น้ำตาลโดยแบ่งใส่3 ครั้งนะคะเค้กนี้ไม่ใส่สารเสริมนะคะเป็นเค้กไข่ไต้หวันไม่ใส่สารเสริมค่ะไม่มีน้ำมะนาวไม่มีครีมอัพทานะคะเราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนให้มีสีขาวนวลมีลักษณะเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายยอดโค้งเล็กน้อยนะคะพอได้ยอดที่ต้องการแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะคะประมาณ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะ
ได้แบบนี้แล้วเราก็นำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงเมื่อกี้นะคะที่เราพักไว้นำออกมาแล้วก็คนอีกสักนิดนึงนะคะคนให้เข้ากันนิดนึงแล้วก็ตักส่วนผสมของไข่ขาวมา1ส่วนผสมให้เข้ากับส่วนผสมของไข่แดงและแป้งคนให้ได้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะแล้วก็นำไปผสมกับไข่ขาวที่เหลือค่ะแบบนี้นะคะใส่ส่วนผสมกับไข่ขาวที่เหลือจากนั้นก็จะคนให้เข้ากันค่ะค่อยๆตะล่อมคนนะคะช้อนจากก้นภาชนะขึ้นมาคนรอบๆช้อนจากก้นภาชนะขึ้นมาคนรอบๆทำแบบนี้นะคะจนได้เนื้อเนียนค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะไปนำใส่พิมพ์ค่ะเราจะใช้ฟอยล์หุ้มพิมพ์อีกทีนะคะเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปเพราะเราจะอบแบบรองน้ำค่ะเทเข้าไปแบบนี้นะคะหรือจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะน้ำที่ต้มเดือดใส่ลงไปในถาดที่รองพิมพ์อีกทีค่ะเราสามารถใช้ไม้สะอาดคนไล่อากาศแบบนี้ได้นะคะเราจะทำการอบนะคะโดยอบไฟ150องศาประมาณ15นาทีจากนั้นให้นำออกมาโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะจากนั้นพอโรยช็อกโกแลตชิพเสร็จแล้วให้นำเข้าไปอบต่อด้วยไฟ140องศานาน45นาทีค่ะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนที่ใส่ช็อกโกแลตชิพเพราะว่าเรากลัวว่าถ้ายกเข้ายกออกแล้วเดี๋ยวเค้กเขาจะเละนะคะอย่าลืมนะคะอบ2ครั้งนะอบ15นาทีไฟ150องศานำมาโรยช็อกโกแลตชิพแล้วนำเข้าอบด้วยไฟต่ำ140องศาอีก45นาทีค่ะเค้กสุกออกมาแล้วนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราพัก5นาทีแล้วก็นำออกจากพิมพ์ค่ะได้แบบนี้นะค่ะวิธีการเช็คสุกใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะค่ะยกออกจากพิมพ์เลยค่ะแบบนี้นะคะยกออกจากพิมพ์แล้วก็แกะกระดาษออกนะคะดึงกระดาษออกเลยค่ะมาดูเนื้อกันได้เนื้อเนียนสวยเลยนะคะไม่ยุบนะคะเค้กของเราค่ะได้เนื้อเนียนสวยแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะตัดชิมกันตอนร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวให้เขาคลายเย็นสัก5นาทีแล้วเรามาตัดชิมกันค่ะค่ะเนื้อฉ่ำๆด้านล่างเนื้อฉ่ำมากเลยค่ะเดี๋ยวมาตัดดูนะคะเนื้อข้างในค่ะเรามาตัดกันเลยวิธีการตัดก็คือวางมีดลงไปแล้วก็ค่อยๆเลื่อยนะคะเลื่อยลงไปในเค้กค่ะค่อยๆเลื่อยลงไปนะคะแบบนี้ค่ะมีความเนื้อนุ่มมากๆค่ะด้านข้างก็มีความฉ่ำนะคะเค้กไม่แฉะนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในค่ะนี่ได้เนื้อเนียนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะนุ่มมากๆค่ะเดี๋ยวฉีกกันให้ดูเลยเนื้อเค้กนุ่มมากค่ะทุกคนนี่นุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลองชิมเลยนะคะเรามาชิมพร้อมกันเลยเนื้อนุ่มมากค่ะทุกคนมีความเหนียวมีความนุ่มนะคะค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะได้รสช็อกโกแลตกำลังดีสำหรับการเลือกใช้ช็อกโกแลตนะคะถ้าเราเลือกใช้ดาร์กช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์สูงก็น่าจะมีความขมของช็อกโกแลตมากขึ้นอีกหน่อยความขมความเข้มนะคะแต่ว่าวันนี้เราใช้ช็อกโกแลตคอมเพลค่ะมันก็จะมีความอ่อนของช็อกโกแลตนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าอร่อยนะคะสำหรับเราชอบประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ